คำเตือนไม่มีคำเตือนครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับก็เจอกันครั้งแรกเนาะดิเกมเมอร์ทีวีครับที่ตรงนี้กันครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวแชนแนลก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นอธิบายนะถ้าเราสงสัยว่าเล่นแล้วพูดไปด้วยหรือเปล่าไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นแล้วพูดไปด้วยแล้วผมถ่ายคลิปก่อนแล้วมาอัดเสียงเอาเองก็สำหรับคลิปนี้ดูคลิปไปนะครับก็ฟังเพลงนะครับก็เลยนะก็ครั้งแรกก็อย่างนี้นะครับมันจะจริงๆตื่นเต้นผมก็จะทำคลิปที่ดีที่สุดเลยนะครับผมก็สำหรับการเล่นเบียบชแนลนี้มีไฮไลท์แน่แต่ก็ไฮไลท์ก็ไม่ได้มาตลอดครับก็ต้องลองดูว่าจะเข้าไปปักไม่หรือบางครั้งก็ไอ้ที่ผมโดนฟันนี้ผมให้มันฟันเลยเก็บทิ้งเพราะว่าผมเป็นสายอาชีพเลยก็คนที่มาดูช anel ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็จะทำคลิปให้ดีที่สุดเลยนะผมดีที่สุดเลยนะผมต้องขอให้ทุกคนติดตามผมด้วยนะครับติดตามเยอะยิ่งดีครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้เพจแฟนไว้ด้านล่างนะแค่ผมจะบอกว่านอกสัญลักษณ์อื่นโอ้แกนกัดครับคือแบบมันไม่มีสัญลักษณ์ให้ใส่นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพจไว้ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผมนะครับผมมีคันเทสเข้าแฟนนะครับผมกิจกรรมก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ